สิมาลองปื้มฟ้ามาแต่ละเดือนบ่ได้ใส่ปื้มฟ้าจากเสื้อใส่แต่พาสปอร์ตมันมาลองปื้มฟ้านํากันเสื้อทําอีทบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได๋บ่ฮู้เฮ็ดจังได๋เด้อนี่เด้อเติมบาร์โค้ดก่อนแล้วล่ะจําภาษีภาษีปื้มใหม่ต้องมาติดอันนี้อยู่ภาษีหัวละ 10,000 แล้วก็ไปบัดนี้เอาไปร้อยผู้สิเอาปึ้มนี้มาแต่ดนไวกว่าพาสปอร์ตหลายโอเคแล้วล่ะอันที่จริงกับไวกว่าพาสปอร์ตแต่ว่ามันปึ้มฟ้ามานี่จะได้เสียคาฟี่อยู่พูดละ 8,000 กันพาสปอร์ตเราบ่ได้เสียแต่ว่าคันถ้าเฮาไปบ่ไกลบ่ไกลอุดรสิกะเอาปึ้มฟ้ามาดีกว่าเนาะป่ะเนาะบ่เสียหน้าพาสปอร์ตพาสปอร์ตมันแพงพาสปอร์ตมันเป็น50ดอลลาร์นึงพุ่นนะบ่อยากเสีย 8,000 ต่อหัวค่าปึ้มฟ้าแต่ว่าหน้าพาสปอร์ตแพงกว่าโอเคเชื่อทำอิฐในการใส่ปึ้มฟ้าปึ้มใหม่มาไทยมาฝั่งนี้แหละต้องได้มาติดบาร์โค้ดก่อนอยู่ฝั่งไทยติดบาร์โค้ดฝั่งไทยแล้วเราก็ไปทาก๊อปปี้แบบนี้เบิ่งคิว